กค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งเครื่องยนต์ก็จะดับลงตัวนี้ติดตั้งพร้อมฟังก์ชันเสริมตรงนี้เดินทางจากรถอย่างที่มีโหมดทำงานรถก็จะล็อกพร้อมเสียงสัญญาณและกระจกพับข้างๆตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมติดตั้งเพิ่มได้นะถ้าต้องการเดินเข้ามาใกล้รถก็จะกดล็อกทำเสียงและกระจกกลางออกเดินทางออกจากรถก็จะล็อกกรณีนี้มีฟังก์ชันเสริมสั่งสตาร์ทลงขั้วพร้อมเครื่องกดที่ปุ่มค้างไว้เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดทันพร้อมกระจกกลางออกถ้าต้องการดับเครื่องกดที่ปุ่มค้างไว้เครื่องยนต์ก็จะดับลงใกล้รถก็จะกดล็อกFord Ranger ครับกดปุ่ม Start